คลิปนี้เราจะมาเล่าเคสอุบัติเหตุและการบาดเจ็บรุนแรงในเชิงการแพทย์และประสาทวิทยาค่ะ โดยเราจะเน้นไปที่ความรู้สุดทึ่งแทน เอาล่ะคุณผู้ชม ลองนึกภาพนะคะ มีคนคนหนึ่งโดนอุบัติเหตุหนักมาก ระดับที่ควรจะจบข่าวในวันนั้นเลย แต่เขากลับไม่ตาย แถมยังลุกเดิน พูดคุยได้เร็วแบบที่คนรอบข้างแทบไม่เชื่อสายตา แล้วพล็อตหักมุมนี่แหละที่มันไม่ใช่แค่รอดนะคะ คือร่างกายเหมือนอยู่ต่อได้ แต่คนรอบตัวกลับพูดประโยคที่โหดร้ายแบบสุภาพว่า เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป หนักใช่ไหมคะเนี่ย หนักครับ วันนี้เราจะเล่าเรื่องของ Phineas Gage เคสระดับตำนานที่ทำให้โลกเริ่มเข้าใจว่าสมองกลีบหน้าหรือ frontal lobe ไม่ได้มีไว้แค่คิด แต่มันเกี่ยวกับตัวตน บุคลิกภาพ และการยับยั้งชั่งใจแบบที่เราคิดไม่ถึงเลย ย้อนกลับไปวันที่ 13 กันยายน ปี 1848 ที่เมือง Cavendish รัฐเวอร์มอนต์ ตอนนั้นอเมริกากำลังบูมเรื่องสร้างทางรถไฟอยู่ครับ เกจในวัย 25 ปี เป็นหัวหน้าคนงานของบริษัท Rutland and Burlington Railroad งานหลักคือเคลียร์พื้นที่หินเพื่อวางรางรถไฟ ช่วงเวลาประมาณบ่าย 4 โมงครึ่ง เขากำลังทำขั้นตอนอัดดินปืนในหลุมเจาะหิน ซึ่งต้องใช้เครื่องมือชื่อ Tamping Iron เดี๋ยวค่ะ เจ้าตัว Tamping Iron นี่ไม่ใช่เหล็กแท่งกิ๊กก๊อกธรรมดาค่ะ มันยาวประมาณ 3 ฟุต 7 นิ้ว ก็ราวๆ 1.1 เมตรนะ หนักกว่า 6 กิโลกรัม และมีเส้นผ่านศูนย์กลางนิ้วกว่าๆ พูดง่ายๆ คือ หนักพอจะเป็นอาวุธสงครามได้เลยค่ะ แต่เราไม่อยากให้มันมีภาคต่อกับใครอีกนะคะ จริงๆ แล้วจุดสำคัญคือกลไกครับ งานเจาะหินกับดินปืนมีความเสี่ยงสูง ถ้าเกิดประกายไฟ แรงดันจะผลักวัตถุที่อยู่ในหลุมพุ่งสวนออกมาอย่างรุนแรง ซึ่งในเคสนี้มันคือเจ้าแถมปิ้งไอรอนนี่แหละครับ เอคือมันพุ่งออกมาแล้วไปทะลุหน้าเขางั้นเหรอคะ ถูกต้องครับ ผลลัพธ์ที่ทำให้โลกจำเคสนี้คือเกจรอดชีวิต และมีการฟื้นตัวที่คนยุคนั้นมองว่าน่าทึ่งมาก จนกลายเป็นเคสที่ถูกเล่าต่อไม่รู้จบ และนี่เองที่พาเราไปสู่คำถามใหญ่ เขารอดได้ยังไง แล้วทำไมคนเดิมถึงไม่เหมือนเดิม ใช่เลยค่ะ เพราะแค่รอดยังไม่พีคเท่ารอด แล้วสมองสอนบทเรียนใหม่ให้มนุษยชาตินี่แหละค่ะ งานวิจัยยุคใหม่พยายามจำลองเส้นทางการบาดเจ็บด้วยเทคโนโลยี 3 มิติ ข้อสรุปสำคัญคือ ความเสียหายเน้นที่สมองกลีบหน้าซีกซ้าย หรือ left frontal lobe และกระทบหนักที่บริเวณ ventromedial prefrontal cortex เรียกสั้นๆว่า VMPFC ก็ได้นะครับ VMPFC ฟังดูซับซ้อนจังค่ะ เจ้า VMPFC นี่พูดภาษาคนคือ ฝ่ายบริหารอารมณ์และการตัดสินใจเชิงสังคม มันช่วยให้เราชั่งน้ำหนักผลลัพธ์ อ่านบรรยากาศ ยับยั้งความหุนหันพลันแปล้น และเลือกการกระทำที่เหมาะสม อ๋อ เหมือนมีผู้จัดการโครงการนั่งอยู่ในหัว คอยบอกว่า อันนี้อย่าพูดนะ เดี๋ยวงานพัง หรือใจเย็นก่อน เดี๋ยวค่อยตอบอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ ประมาณนั้นเลย และในเอกสารยังชี้ว่าเส้นทางการบาดเจ็บมันเฉียดพื้นที่สำคัญบางอย่าง เช่น ศูนย์ควบคุมการเคลื่อนไหวและภาษา นี่จึงอธิบายได้ว่าทำไมเขายังเดินและสื่อสารได้รู้เรื่อง โอเค เข้าใจแล้วค่ะ แล้วประโยคที่ว่า เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปนี่มันมาจากไหนคะ อ๋อ มาจากบันทึกของแพทย์ที่ติดตามเคสนี้ครับ เขาบรรยายว่าสมดุลระหว่างสติปัญญากับแรงขับสัญชาตญาณของเกจเนี่ยมันเสียไป จนคนรอบตัวพูดตรงกันว่า Gage was no longer Gage อาการที่เล่ากันคือ เขาหุนหันพลันแปล้น ไม่ยับยั้งชั่งใจ เปลี่ยนแผนไปมา จนถึงขั้นในจ้างเดิมรับกลับเข้าทำงานไม่ได้เลย เพราะขาดความรอบคอบในการบริหารลูกน้อง คือไม่ได้หมายความว่าโง่ลงหรือ IQ หายไป แต่เหมือนระบบเบรกทางสังคมมันเพี้ยนไปใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า loss of top-down control หรือการที่สมองส่วนหน้าสูญเสียความสามารถในการคุมลูกน้องส่วนอื่นๆ นั่นเอง เดี๋ยวนะ นะคะ ถ้าเขาเสียการยับยั้งชั่งใจหนักขนาดนั้น ชีวิตหลังจากนั้นคือพังยาวเลยหรือเปล่าคะ นี่แหละครับ พล็อตที่คนมักเล่ากันไม่จบ เพราะหลักฐานใหม่ๆชี้ว่าช่วงหนึ่งของชีวิต เขามีสิ่งที่เรียกว่า social recovery หรือการปรับตัวได้ ในปี 1852 เขาเดินทางไปวาลปาราอิโซ ประเทศชิลี เพื่อทำงานเป็นคนขับรถม้าโดยสาร หรือ stagecoach driver และทำอยู่นานเกือบ 7 ปีเลยทีเดียวครับ 7 ปี นานจังเลยค่ะ ใช่ครับ งานนี้ไม่ง่ายนะ ต้องคุมม้า 6 ตัว วิ่งเส้นทางไกล 160 กิโลเมตร ต้องดูแลผู้โดยสาร เก็บเงิน แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ทั้งหมดนี้ต้องใช้ทักษะการบริหารจัดการสมองหรือ executive functions ขั้นสูงเลยนะ โอ้โห ถ้าทำงานแบบนี้ได้แปลว่าเขาไม่ได้กลายเป็นคนเสียสติไปตลอดกาลแต่มันเหมือนสมองพยายามหาทางอ้อม สร้างเส้นทางใหม่ให้ตัวเองใช่ไหมคะ ใช่ สอดคล้องกับแนวคิด neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมองที่ฝึกฝนได้เมื่อต้องเจอสภาพแวดล้อมจริง เท่มากเลยค่ะ สรุปคือเคสนี้ทำให้เราเลิกมองสมองเป็นแค่ก้อนเดียว แต่เริ่มมองเป็นระบบเครือข่ายที่ทำงานสัมพันธ์กันสินะคะ ถูกต้องครับ ฟินิสเกจเสียชีวิตในปี 1860 น่าจะจากอาการชัก แต่กะโหลกและแท่งเหล็กของเขายังถูกจัดแสดงอยู่ที่ Warren Anatomical Museum ที่ Harvard อยู่จนถึงทุกวันนี้ จริงๆ แล้ว เรื่องของเกจไม่ควรถูกเล่าเป็นแค่นิทานสยองขวัญ แต่ควรเล่าเป็นกรณีศึกษาที่ทำให้เราเข้าใจความเป็นมนุษย์มากขึ้น ว่า frontal lobe สำคัญกับตัวตนของเราขนาดไหน ใช่เลยค่ะ แล้วก็ใครดูมาถึงตรงนี้ ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะว่า ถ้าวันหนึ่งปุ่มเบรกทางอารมณ์ของเราหายไป คุณคิดว่าเราจะยังเป็นเราอยู่ไหมคะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิด จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป